ที่ผ่านๆมานะครับเราน่าจะมองเรื่องของสมาร์ทวอชเนี่ยว่าเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามา disrupt ตลาดที่เป็นนาฬิกาอนาล็อกทั้งหลายนะครับก็คือว่าง่ายๆแบรนด์สวิตทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าปรับตัวกันพอสมควรนะในยุคที่สมาร์ทวอชเนี่ยครองเมืองมากๆนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยก็มีการพยายามจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้แบบได้ครอบครองตลาดสมาร์ทวอชบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นทิโซเนี่ยก็มีการออกนาฬิการุ่นตระกูล T-Touch ซึ่งเป็นกลุ่มนาฬิกาที่มันมีความเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันของสมาร์ทวอชอยู่ด้วยซึ่งจะเรียกว่าเป็นการโต้กลับหรือว่าเรียกว่าเป็นการทำอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่นอกเหนือจากความคุ้นเคยเดิมๆเพื่อตอบรับกับความต้องการของตลาดใหม่ๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งนาฬิกาเรือนนี้คือ Tissot T-Touch Connect Sport รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับโดยต้องบอกว่าจริงๆจะเรียกว่าเป็นสมาร์ทวอชก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันก็มีหน้าตาคล้ายๆกับนาฬิกาอนาล็อกทั่วไปแต่ว่าฟังก์ชันสมาร์ทวอชเนี่ยมันก็มีการซ่อนไว้แบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ได้แบบเป็น full สมาร์ทวอชจริงจังคืออย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของเข็มนะครับเรื่องของความเป็นอนาล็อกเนี่ยยังมีอยู่ครบนะเข็มวิก็กระดิกไปแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นนาฬิกาสปอร์ตทั่วๆไปเรือนหนึ่งที่ใช้คู่สีแบบส้มๆดำๆนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาทั่วๆไปอยู่แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มในการใช้งานเนี่ย2ปุ่มแบบนี้นะครับจริงๆก็จะดูเนียนๆเป็นปุ่มจับเวลาโครโนกราฟอะไรประมาณหนึ่งนะโดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยจะมีรูมมาให้ด้วยนะตรงเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีนะครับส่วนในเม็ดรอบๆเนี่ยด้านนอกนี้ไม่ได้เป็นรูมนะก็จะเรืองแสงมาให้เข็มเท่านั้นซึ่งก็อาจจะไม่ได้เน้นเรืองแสงอ่านค่าได้ง่ายมากในที่มืดถ้าเกิดดูจากพวกรูมอย่างเดียวนะแต่แน่นอนนะครับว่าไฮไลท์ในการใช้งานของเรือนนี้เนี่ยมันคือโหมดต่างๆที่มันเป็นสมาร์ทวอทนี่แหละซึ่งเวลาเราใช้งานทั่วไปเนี่ยนาฬิกามันจะทำตัวเหมือนกับนาฬิกาอนาล็อกธรรมดาเลยนะครับอย่างแบบเนี้ยเวลาผมสวมใส่อ่ะมันก็จะชี้เวลาตามปกติเลยนะเราก็อ่านค่าได้แบบทั่วๆไปแต่จังหวะที่เราจะเริ่มใช้งานระบบสมาร์ทวอชนะครับเราสามารถกดที่ปุ่มด้านขวาเนี่ยเพื่อ activate ระบบขึ้นมาได้เช่นกดที่ด้านล่างขวาแบบนี้1ทีนะครับมันก็จะเป็นการขยับเข็มเนี่ยหลบไปนะครับเป็นทรงตัว V แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะขึ้นมาเป็นหน้าจอละซึ่งอันนี้แหละคือการใช้งานสมาร์ทวอททั้งหลายเนี่ยจะทำผ่านหน้าจอนี้ทั้งหมดโดยที่เราสามารถทัชได้ด้วยนะซึ่งทีแรกผมเห็นแล้วแบบมันจะทัชยังไงเพราะว่าเลเยอร์เนี่ยมันอยู่ด้านล่างมากๆอ่ะคือจอมันเป็นแบบเหมือนหน้าปัดด้านในของนาฬิกาอยู่แล้วอ่ะดังนั้นผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะทัชแบบลอยๆมันจะดูแปลกๆไหมนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงก็ต้องบอกว่าเราสามารถทัชไปบนกระจกด้านบนที่เป็นซับไฟร์ได้เลยนะแบบนี้นะก็คือสามารถปาดซ้ายปาดขวาได้เลยแบบนี้นะครับซึ่งดูลื่นดูสมูทกว่าที่คิดมากๆนะทีแรกผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ได้แตะโดนหน้าปัดโดยตรงเหมือนกับสมาร์ทวอชทั่วไปมันจะแบบชินหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้โอเคเลยใช้งานได้ปกติแล้วก็โหมดในการใช้งานของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทวอชที่ยังไม่ได้ full option มากนะคือถ้าเกิดให้แบบนิยามผมว่ามันคือสมาร์ทวอชที่เอาไว้ track การเดินนะครับการขยับเขยื่อนการเผาผลาญแคลอรี่แต่ละวันแล้วก็จะมีโหมดการตั้งค่าตั้งเวลาได้ง่ายแล้วก็วัดสุขภาพได้นิดหน่อยอย่าง heart rate อะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้หลักๆเลยนะไม่ได้สามารถเอาไปวิ่งจริงจังเอาไปวิ่งแบบเชื่อมต่อ GPS หรือว่ามีโหมดนั่นโหมดนี่เท่ากับสมาร์ทวอทจริงจังมากดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคนที่คาดหวังว่าเรือนเนี้ยมันจะทำได้ทุกอย่างเหมือนกับสมาร์ทวอทราคา 2-3 หมื่นทำได้กันเนี่ยมันจะไม่ได้มาซอยนั้นนะครับมันจะทำได้แบบน้อยกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับส่วนการใช้งาน2ปุ่มด้านขวาเนี่ยจริงๆค่อนข้างจะใช้ง่ายนะคือโดยปกติแล้วถ้าเกิดเรากด1ครั้งเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างแบบนี้นะครับก็คือขยับขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะถอยเนี่ยก็ขยับลงเนี่ยกดบนกดล่างเนี่ยก็จะเป็นการปรับแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะกดเหมือนแบบกด enter คลิกเข้าไปด้านในโหมดนั้นๆให้เรากดปุ่มบนค้างแบบนี้นะครับกดค้างปั๊บเนี่ยมันจะเหมือนเข้าไปในโหมดอะลามละนะครับถ้าเกิดเราอยากจะแบ็กก็กดที่ปุ่มแบ็กที่มันอยู่ในโหมดก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะแบ็กง่ายกว่านั้นเนี่ยให้กดปุ่มล่างค้างไว้มันก็เป็นการกดแบ็กว่าง่ายๆกดบนค้างเป็น enter กดล่างค้างเป็น back นะครับแล้วก็ถ้าเกิดกดทีเดียวเนี่ยเป็นเดินหน้าถอยหลังประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนานาได้อีกบ้างเล็กน้อยนะซึ่งที่น่าสนใจคือมีโนตินะเพื่อนๆคือเราสามารถเลือกดูได้ว่ามี notification ที่มาจากมือถือเราอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดอยากจะอ่านข้อความก็กดขึ้นกดลงเพื่อเป็นการให้มันสไลด์แล้วก็อ่านข้อความได้เต็มๆอยากจะ back ก็กดด้านล่างขวาค้างไว้แบบนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรนะที่มันสามารถอ่านโนติได้ค่อนข้างจะดีแบบนี้ด้วยนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบมากเนี่ยคือเรือนเนี้ยมันเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชที่ให้การชาร์จพลังงานผ่านโซล่ามาด้วยซึ่งไอ้แผงที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่เป็นหน้าปัดที่มันจะแบบมีความติดเลือดหมูนิดนึงนะครับเวลาเจอแสงแดดเนี่ยอันเนี้ยมันคือการชาร์จพลังโซล่าเลยนะครับดังนั้นมันเลยเป็นอะไรที่ผมว่ามันเมคเซนส์มากๆคือสมาร์ทวอชส่วนมากเนี่ยที่เราเห็นในตลาดนะมันก็จะต้องแบบชาร์จพลังงานผ่านตัวฝาหลังใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
มันจะมีช่องชาร์จมาให้ซึ่งเรือนนี้ก็ยังชาร์จได้ปกตินะครับแต่ว่ามันจะดีกว่านั้นถ้าเกิดระบบมันสามารถชาร์จพลังงานอัตโนมัติได้จากแสงอาทิตย์โดยตรงได้เลยดังนั้นเวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าต้องเอามาชาร์จนะครับต้องมาเสียบปลั๊กอะไรทุกครั้งหรือว่าทุกๆอาทิตย์2อาทิตย์ก็คือใส่ยาวๆออกแดดเจอแสงแดดในชีวิตประจำวันมันก็ชาร์จอัตโนมัติได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่มันสะดวกมากกว่าสมาร์ทวอทช์ทั่วไปด้วยซ้ำนะก็ถือว่าค่อนข้างจะชอบเลยทีเดียวนะครับส่วนวัสดุต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีมากเหมือนกันนะที่แรกผมดูจากรูปเนี่ยนึกว่าเขาจะแบบไม่ได้จัดเต็มสเปคมากนะครับแต่ว่าตัวขอบเนี่ยก็เป็นขอบเซรามิกสีดำเงาสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นไทเทเนียมที่ขัดเงามาแบบอย่างเนี้ยบเลยนะคือเรียกว่าถ้าเกิดจะหาสมาร์ทวอทช์ที่ได้คุณภาพการขัดวัสดุแบบนี้เนี่ยราคาก็ต้องแบบอยู่ในเรนจ์ประมาณ 2-3 หมื่น 3-4 หมื่นใกล้ๆกับเรือนนี้เหมือนกันนะไม่ใช่วัสดุที่จะหาได้ง่ายๆบนสมาร์ทวอทช์ราคาถูกเลยนะครับแล้วก็ฝาหลังนี่ทำมาค่อนข้างจะเรียบร้อยมากนะรอบๆก็มีสเปคบอกไว้คร่าวๆประมาณหนึ่งส่วนการกันน้ำเนี่ยทำได้5 บาร์นะครับก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้เน้นดำน้ำลงน้ำจริงจังนะครับเพราะว่าความเป็นสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันก็ต้องป้องกันชิ้นส่วนภายในประมาณหนึ่งด้วยนะแต่แบบถ้าเกิดเป็นน้ำกระเซ็นทั่วๆไปเนี่ยผมว่าเอาอยู่เลยส่วนขนาดเคสไซส์เรือนนี้เนี่ยออกมาประมาณ43มิลกว่าๆนะครับขนาดความหนาอยู่ที่ 13.7 มิลซึ่งก็หนาพอสมควรนะแต่ก็แน่นอนนะคนใส่สมาร์ทวอทช์เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นประเด็นมากสำหรับเรื่องขนาดพวกนี้ลักทุลักเนี่ยประมาณ50มิลกลางๆนะครับส่วนน้ำหนักด้วยความที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยมาแบบค่อนข้างจะเบาเลยนะสายยางด้วยนะใส่สบายเลยประมาณ 62.5 กรัมเท่านั้นตัวสายยางก็เป็นสายยางที่ค่อนข้างจะนิ่มมากนะครับแล้วก็เป็นสีส้มแบบสดๆเลยซึ่งตัวสายเนี่ยมีรูมาให้แบบมีดีไซน์เก๋ๆนิดนึงนะคือตรงเนี้ยจะเป็นรูที่กว้างๆเพื่อเป็นการระบายเหงื่อระบายน้ำอะไรว่านไปแต่ว่ารูที่แบบมันเอาไว้ร้อยสายเนี่ยมันจะบีบแคบมาเล็กนิดนึงฝั่งนี้ก็เป็นดีไซน์คล้ายๆกันนะครับเนี่ยสีส้มสวยเลยนะครับบัคเกิลก็มีโลโก้ที่ส้มแบบนี้มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะซึ่งในการใช้งานเนี่ยผมจะลัดในรูที่แบบมันเหมือนแบบจะเลยรูที่เขาให้มาไปรูนึงซึ่งโอเคก็ใส่ใช้งานได้นะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบโยกเยกอะไรนะครับก็เป็นดีไซน์อย่างหนึ่งที่คนข้อมือเล็กเนี่ยก็สามารถใส่พวกรูในได้แบบเนียนๆไปได้ด้วยนะไม่ต้องกังวลว่ารูจะไม่พอเลยนะครับอันนี้เหลือเฟือเลยแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะมีที่รัดสายมาให้ด้วยเพื่อความกระชับแบบนี้นะครับแล้วก็มีสลักด้านในเราก็สามารถเลื่อนให้มันลงล็อกแบบนี้ได้นะครับให้มันแบบแน่นๆอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าจากการที่ผมใช้งานมาเนี่ยพักใหญ่ๆแล้วนะครับ 2-3 อาทิตย์ละก็รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะไฮบริดผสมผสานระหว่างความเป็นสมาร์ทวอทช์แล้วก็นาฬิกาอนาล็อกจริงๆทั่วไปได้ดีพอสมควรนะครับคือในสภาวะปกติอย่างเงี้ยเวลาผมใส่ใช้งานเนี่ยผมก็จะไม่เคยนึกว่ามันเป็นสมาร์ทวอทช์เลยเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันคือนาฬิกาทั่วไปมากๆนะครับดูเป็นนาฬิกาลุยๆเรือนนึงนะครับแล้วถ้าเกิดใครแบบอยากให้มันดูสุภาพหน่อยจับเปลี่ยนสายหนังสีดำอะไรแบบนี้มันก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาทันทีแต่ถ้าเกิดเป็นสายสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบสีประมาณแบบนี้มันก็ดูเด่นดีนะครับแล้วก็หน้าตาดูสวยงามดูเรียบง่ายดีนะแต่ว่าในระหว่างที่เรารู้สึกว่ามันเรียบง่ายเนี่ยมันก็จะทำการวัดค่านั่นค่านี้ให้เราได้ด้วยนะครับเช่นพวกค่าฮาร์ทเรทต่างๆนานาเนี่ยเราจะแบบแมนนวลเลยก็ได้นะครับมันก็สามารถกดวัดได้ตรงๆเลยก็เหมือนกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ทั่วไปแล้วก็จะมีการนับสเต็ปแล้วก็ซิงก์กับมือถือให้เราได้ด้วยนะครับซึ่งแอปที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแอป T Connect นะครับก็เป็นแอปของ Tissot เลยเนี่ยโหลดมาใช้งานได้นะครับจะมีค่านู่นค่านี่วัดค่าของเราต่างๆนานาเนี่ยเป็นเรคคอร์ดให้เราดูย้อนหลังได้ด้วยนะเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็ตั้งค่าทั่วๆไปได้นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะก็สามารถลองโหลดแอปมาเล่นได้คือข้อดีมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นนาฬิกาที่ได้ความเป็นนาฬิกาจริงๆดูแบบไม่ได้ใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์จัดมากสำหรับคนที่อยากได้ลุคที่แบบมันดูจริงจังทางการขึ้นมาหน่อยหรือว่าดูสปอร์ตแบบใส่นาฬิกาจริงๆหน่อยเรือนนี้จะตอบโจทย์แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงสิ่งที่มันทำไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเช่น GPS นะครับการเชื่อมต่อดาวเทียมสำหรับสายวิ่งจริงจังอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากหรือว่าจะเป็นพวกแอปพื้นฐานต่างๆที่คนใช้สมาร์ทวอทช์ส่วนมากจะมีกันเช่นการโทรเข้าโทรออกการรับสายเป็นบลูทูธคอลลิ่งการวัดค่าความเครียดวัดค่านั่นค่านี่ที่มันแบบแอดวานซ์มากขึ้นวัดออกซิเจนอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ได้ละนะครับมันจะได้แค่พื้นฐานเท่านั้นแล้วก็ฟังก์ชันที่แบบมันมีมาให้อื่นๆอย่างเช่นพวกการจับเวลาเรื่องต่างๆนานาเนี่ยส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วคืออย่างผมเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับผมแค่นับก้าวกับนับฮาร์ทเรทอย่างเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างจะครบทุกอย่างละมีดูโนติเพิ่มเติมด้วยอีกนิดนึงนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการฟังก์ชันฟีเจอร์เท่านี้เลยนะครับมี notification มาให้เวลามีคนโทรเข้าหรือว่ามีเมสเสจข้อความเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนหน่อยวัดการเดินให้เรานิดนึงวัดหัวใจเรา
เรานิดหน่อยถ้าความต้องการของเพื่อนๆเนี่ยประมาณแค่นี้ไอเรือนนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ามันใส่สบายจริงแล้วก็ลุคมันดูแบบเท่นะครับมันดูแบบไม่ใช่นาฬิกาสมาร์ทวอททั่วไปแต่ถ้าเกิดคนที่อยากใช้งานสมาร์ทวอทที่มันจริงจังมากขึ้นอยากได้การวัดค่าเยอะๆครบๆนะครับอยากได้ GPS ด้วยก็แนะนำว่าไปสมาร์ทวอทจริงๆเลยจะตอบโจทย์มากกว่าแน่ๆนะครับส่วนราคาของเรือนนี้นะครับจากป้ายอยู่ที่ 37,100 บาทนะครับก็สามารถซื้อได้แล้วที่ช็อปของทิโซทั่วประเทศนะครับก็น่าจะเริ่มมีขายกันมาพักหนึ่งละยังไงใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกันได้นะมีค่อนข้างจะหลายสีเลยเหมือนกันนะครับก็ลองเลือกดูนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ